เรื่องราวของหญิงสาวเบญจกัลยาณีผู้มีความงามทั้ง5ประการและสติปัญญาเป็นเลิศที่สามารถบรรลุโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ปีเมื่อถึงวัยครองเรือนก็แนะนำพ่อสามีผู้เห็นชีเปลือยเป็นพระอรหันต์ให้กลับมาสู่สัมมาทิฏฐิศรัทธาในพุทธศาสนารวมถึงเรื่องราวการเป็นผู้ถวายผ้าอาบน้ำฝนเป็นคนแรกและสละเครื่องประดับมูลค่านับ10 ล้านสร้างวิหารถวายแด่พุทธศาสนาเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้ในนางวิสาขาค่ะในสมัยพุทธกาลเมืองพัทยะเป็นเมืองที่อยู่ในความดูแลปกครองของพระเจ้าพิมพิสารแห่งแคว้นมคธมีตระกูลเศรษฐีผู้มั่งคั่งตระกูลหนึ่งของธนัญชัยเศรษฐีภรรยาของเศรษฐีธนัญชัยนามว่าสุมนาเทวีทั้งสองมีบุตรสาวคนหนึ่งนามว่าวิสาขาซึ่งอายุได้7 ปีกำลังอยู่ในวัยน่ารักและมีความเฉลียวฉลาดเป็นอันมากในวันหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จมายังเมืองพัทยะมีประชาชนต่างมาเฝ้ารอเพื่อฟังพระธรรมเทศนาเป็นอันมากครอบครัวของธนัญชัยเศรษฐีรวมถึงวิสาขากุมารีก็ได้มาฟังธรรมเช่นกันเมื่อได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าวิสาขากุมารีก็ได้บรรลุธรรมระดับโสดาบันด้วยวัยเพียง7 ปีการเวลาต่อมาพระเจ้าประเสนที่โกศลแห่งเมืองสาวัตถีมีพระราชดำริว่าในเมืองของพระองค์ไม่มีเศรษฐีตระกูลใหญ่ๆที่เป็นผู้มีทรัพย์สมบัติมากอยู่บ้างเลยและได้ทรงทราบว่าในเมืองของพระเจ้าพิมพิสารมีเศรษฐีที่มีสมบัติมากมายอยู่ถึง5 คนจึงเสด็จมาเพื่อเข้าเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารขอพระราชทานเศรษฐีไปอยู่ที่เมืองสาวัตถีสักตระกูลหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารจึงมอบธนัญชัยเศรษฐีให้ไปอยู่ยังกรุงสาวัตถีแคว้นโกศลธนัญชัยเศรษฐีได้ขนย้ายครอบครัวพร้อมทรัพย์สมบัติบริวารเดินทางสู่นครสาวัตถีพร้อมพระเจ้าประเสนที่โกศลระหว่างที่พักค้างแรมพบว่าบริเวณนั้นเป็นชัยภูมิที่ดีอีกทั้งตนยังมีบริวารติดตามมาจำนวนมากถ้าไปตั้งบ้านเรือนในเมืองสาวัตถีก็จะคับแคบเกินไปจึงขออนุญาตพระเจ้าประเสนที่โกศลสร้างบ้านเรือนณที่นั้นพระเจ้าประเสนที่โกศลก็อนุญาตเมืองใหม่นั้นได้ชื่อว่าเมืองสาเกตวิสาขาก็ได้อยู่กับครอบครัวและบิดามารดาณเมืองนั้นเป็นต้นมาค่ะเวลาผ่านไปวิสาขาได้เจริญวัยขึ้นเป็นหญิงที่งามพร้อมด้วยลักษณะของเบญจกัลยาณีคือลักษณะของหญิงที่มีความงามทั้ง5 ประการได้แก่ผมงามริมฝีปากงามฟันงามผิวงามและวัยงามขณะเดียวกันมิคาราเศรษฐีผู้มีบ้านเรือนในกรุงสาวัตถีได้มีบุตรชายคนหนึ่งซึ่งเจริญวัยแล้วนามว่าปุณวัตกุมารมิคาราเศรษฐีเห็นว่าบุตรชายควรมีคู่ครองได้แล้วจึงบอกปุณวัตกุมารว่าลูกจงเลือกหญิงสาวผู้ที่เจ้าชอบใจมาเป็นภรรยาสักคนหนึ่งแต่ปุณวัตก็บ่ายเบี่ยงโดยบอกว่ายังไม่อยากมีภรรยาแต่บิดามารดาก็รบเร้าให้ปุณวัตแต่งงานมีครอบครัวเสียทีด้วยความที่ทนการรบเร้าจากบิดามารดาไม่ได้จึงกล่าวว่าถ้าหากได้หญิงที่เป็นเบญจกัลยาณีงามพร้อมทั้ง5 ประการมาเป็นภรรยาก็ยินดีที่จะแต่งงานมิคาราเศรษฐีจึงเชิญพราหมณ์กลุ่มหนึ่งมาที่บ้านจัดเลี้ยงอาหารเป็นอย่างดีและให้ทรัพย์จำนวนหนึ่งจากนั้นจึงไหว้วานเหล่าพราหมณ์ให้เที่ยวเสาะหาหญิงที่งามและดีพร้อมทั้ง5 ประการเพื่อมาแต่งงานกับบุตรชายของตนหากพบแล้วให้มอบพวงมาลัยทองคำที่มีค่า100,000 กหาปณะนี้ให้นางเหล่าพราหมณ์ก็รับปากและเที่ยวออกเดินทางไปติดตามเสาะหาหญิงสาวที่มีลักษณะเบญจกัลยาณีจากเมืองใหญ่ๆทั้งหลายมานานหลายเดือนแต่ก็ยังไม่พบในวันหนึ่งณศาลาริมทางพราหมณ์กลุ่มนี้กำลังนั่งพักพูดคุยกันอยู่ว่าเราเที่ยวเสาะหาหญิงตามลักษณะที่มิคาราเศรษฐีต้องการมาเป็นสะใภ้มาชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ยังหาไม่พบจะทำอย่างไรกันต่อไปดีเวลานั้นเองฝนก็ตกลงมาพอดีผู้คนและหญิงสาวทั้งหลายต่างวิ่งกรูเข้ามาในศาลาเพื่อหลบฝนแต่ปรากฏว่าหญิงนางหนึ่งคือวิสาขากลับเดินด้วยอาการปกติมิได้รีบร้อนปล่อยให้เสื้อผ้าและร่างกายเปียกโชกด้วยฝนเหล่าพราหมณ์แปลกใจยิ่งนักจึงกล่าวถามไปว่าเหตุใดไม่รีบวิ่งเข้ามาหลบฝนเช่นคนอื่นวิสาขาตอบด้วยเสียงอันไพเราะว่ามีชนอยู่4 จำพวกเมื่อวิ่งแล้วไม่งามคือ 1. พระราชาผู้ทรงเครื่องประดับอาภรณ์ 2. ท
ช้างมงคลเมื่อประดับด้วยเครื่องตกแต่งอาภรณ์ 3. บรรพชิตผู้ครองผ้ากาสาวพัสต์ 4. สตรีขึ้นชื่อว่าเป็นหญิงหากวิ่งนอกจากจะดูไม่งามแล้วหากเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มจะทำให้เสื่อมเสียและหมดคุณค่าพวกพราหมณ์ฟังแล้วก็มีความเห็นตรงกันว่าวิสาขามีลักษณะของเบญจกัลยาณีและสติปัญญาอันเฉลียวฉลาดจึงสอบถามชื่อและชาติตระกูลแล้วมอบพวงมาลัยทองนั้นให้แก่วิสาขาแล้วติดตามวิสาขาไปแจ้งแก่ธนัญชัยเศรษฐีผู้เป็นบิดาทางฝ่ายธนัญชัยเศรษฐีได้รับรู้จากเหล่าพราหมณ์ว่ามิครเศรษฐีมาสู่ขอธิดาของตนไปเป็นสะใภ้ก็ได้สอบถามจากเหล่าพราหมณ์ว่ามิครเศรษฐีมีทรัพย์สินนั้นสักเท่าใดเหล่าพราหมณ์ตอบว่ามีทรัพย์สิน40 โกฏเมื่อได้รับฟังธนัญชัยเศรษฐีคิดว่าทรัพย์นั้นยังห่างจากทรัพย์สมบัติของเรายิ่งนักสำหรับ1 โกฏเท่ากับ10 ล้านสมัยนั้นก็ถือว่าระดับมหาเศรษฐีแล้วนะคะแต่ถ้าเทียบกับความมั่งคั่งของธนัญชัยเศรษฐีก็ยังถือว่าห่างกันมากเลยล่ะค่ะแต่ธนัญชัยเศรษฐีก็ไม่ได้คิดอะไรมากจึงตกลงจากนั้นเหล่าพราหมณ์จึงรีบกลับไปแจ้งแก่มิครเศรษฐีเมื่อมิครเศรษฐีได้ฟังก็ดีใจยิ่งนักที่ตนจะได้สะใภ้ที่ดีพร้อมและเป็นธิดาเศรษฐีที่ได้ชื่อว่ามั่งคั่งด้วยทรัพย์สมบัติอันมากและทั้งสองฝ่ายก็เตรียมการแต่งงานครั้งนี้ขึ้นและธนัญชัยเศรษฐีก็ได้เรียกช่างทำเครื่องประดับที่มีฝีมือ500 คนมาเพื่อสั่งให้ทำเครื่องประดับอันวิจิตรล้ำเลิศมีชื่อเรียกว่ามหารดาปราสาทมีมูลค่านับ10 โกฏโดยใช้เพชรพลอยเงินทองมาประดับเป็นจำนวนมากรวมถึงเวลา4 เดือนในการจัดทำเพื่อมอบให้กับวิสาขาในวันแต่งงานแล้วงานแต่งงานก็ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่โดยมีพระเจ้าประเสนที่โกศลเสด็จมาร่วมงานด้วยค่ะเมื่อพิธีแต่งงานเสร็จสิ้นนางวิสาขาต้องเดินทางไปอยู่ที่บ้านของสามีตามธรรมเนียมธนัญชัยเศรษฐีได้จัดเตรียมรถม้า500 คันบรรจุทรัพย์สินและสาวใช้ 1,500 คนเพื่อติดตามนางวิสาขาไปยังบ้านของมิครเศรษฐีก่อนไปธนัญชัยเศรษฐีได้กำชับและให้โอวาทว่าเมื่อไปอยู่ในตระกูลสามี 1. ไฟในอย่านำออกหมายถึงหากมีเรื่องไม่ดีในครอบครัวอย่าได้นำไปพูดนอกบ้าน 2. ไฟนอกอย่านำเข้าหมายถึงคนบ้านใกล้เรือนเคียงพูดถึงเรื่องที่ไม่ดีของครอบครัวสามีก็อย่านำเรื่องเหล่านั้นมาเล่าในบ้านเพราะจะทำให้เกิดความขัดแย้ง 3. พึงให้แก่คนที่ให้หมายถึงควรให้แก่ผู้ที่ยืมแล้วเอามาคืนภายหลังจะมายืมอีกก็ควรให้ 4. อย่าให้แก่คนที่ไม่ให้หมายถึงใครที่ยืมแล้วไม่เอามาคืนภายหลังก็ไม่ควรให้ยืมอีก 5. เขาให้หรือไม่ให้ก็พึงให้หมายถึงถ้าเป็นญาติมายืมของถึงคืนหรือไม่คืนก็ควรให้ยืมเพื่อสงเคราะห์ญาติ 6. พึงนั่งให้เป็นสุขหมายถึงนั่งในที่เหมาะสมไม่กีดขวางสามีและบิดามารดาของสามี 7. พึงบริโภคให้เป็นสุขหมายถึงควรจัดหาอาหารให้สามีและบิดามารดาของสามีให้อิ่มหนำสำราญก่อนจึงบริโภคภายหลัง 8. พึงนอนให้เป็นสุขหมายถึงควรปรนนิบัติสามีและบิดามารดาของสามีให้เรียบร้อยก่อนจึงนอนทีหลัง 9. พึงบำเรอไฟหมายถึงควรดูแลเอาใจใส่บิดามารดาของสามีไม่ให้อึดอัดขุ่นข้องหมองใจให้ท่านเหล่านั้นมีชีวิตชีวาเสมอและ 10. พึงนอบน้อมต่อเทวดาหมายถึงควรนอบน้อมบิดามารดาของสามีและสามีเสมือนนอบน้อมเทวดาในเรือนและให้ถือปฏิบัติตามนี้ให้สมบูรณ์นางวิสาขาก็รับคำและออกเดินทางไปอยู่ยังบ้านสามีเมื่อได้เข้าไปอยู่กับปุณณวัฒน์ผู้เป็นสามีในบ้านของมิครเศรษฐีนางวิสาขาก็ได้ปฏิบัติต่อสามีและครอบครัวสามีเป็นอย่างดีไม่ขาดตกบกพร่องยึดตามคำสอนของธนัญชัยเศรษฐีผู้เป็นบิดาจึงเป็นที่รักของฝ่ายครอบครัวสามีเป็นอันมากอยู่มาวันหนึ่งสาวใช้มาแจ้งกับมิครเศรษฐีว่าพระอรหันต์ที่ท่านเศรษฐีเชิญมารับประทานอาหารมาถึงแล้วมิครเศรษฐีจึงออกไปต้อนรับเมื่อนางวิสาขาได้ยินดังนั้นด้วยความที่เป็นผู้เลื่อมใสในพระรัตนตรัยจึงลุกตามไปด้วยเพื่อจะนมัสการพระอรหันต์แต่เมื่อตามออกไปนางวิสาขาก็ตกใจเมื่อกลับพบว่าพระอรหันต์ที่กล่าวถึงนั้นกลับเป็นพวกกลุ่มชีเปลือยที่มิครเศรษฐีนับถือนางจึงกล่าวกับพ่อสามีว่าพวกเปลือยกายเหล่านี้ใช่พระอรหันต์ไม่แล้วรีบลุกเดินจากไปพวกชีเปลือยไม่พอใจนางวิสาขาอย่างมากบอกให้มิครเศรษฐีขับไล่นางออกไปจากตระกูลมิครเศรษฐีเองก็ไม่พอใจนางวิสาขาที่ทำเช่นนี้แต่ก็ยังไม่ได้ขับไล่หรือว่ากล่าวใดๆเหตุการณ์ต่อมา
ในวันหนึ่งมิคาราเศรษฐีกำลังรับประทานอาหารอยู่ได้มีภิกษุมายืนรอเพื่อบิณฑบาตแต่มิคาราเศรษฐีก็ทำหน้านิ่งเฉยกินข้าวต่อไปเหมือนมองไม่เห็นนางวิสาขาเห็นดังนั้นจึงลุกไปนมัสการพระภิกษุและกล่าวว่าขอนิมนต์พระคุณเจ้าไปโปรดข้างหน้าก่อนเถิดพ่อสามีของดิฉันกำลังกินของเก่าอยู่มิคาราเศรษฐีได้ยินดังนั้นก็โกรธมากเรียกบริวารให้มาจับและขับไล่นางวิสาขาออกจากบ้านไปแต่บริวารก็ไม่กล้าทำอะไรนางวิสาขาจึงบอกว่าขอท่านพ่อโปรดจงเรียกพราหมณ์ทั้ง8มาฟังคำชี้แจงและตัดสินเรื่องนี้ก่อนมิคาราเศรษฐีจึงให้พราหมณ์ทั้ง8มาพิจารณาตัดสินเรื่องนี้เมื่อเหล่าพราหมณ์มาถึงจึงแจ้งโทษและกล่าวถามว่าเหตุใดนางจึงว่ากล่าวพ่อสามีว่ากินของเก่าเช่นนั้นนางวิสาขาตอบว่านางกล่าวเช่นนั้นจริงเพราะหมายความว่าท่านมิคาราเศรษฐีเกิดมาในตระกูลมั่งคั่งและกำลังกินบุญเก่าที่สร้างมาตั้งแต่ชาติก่อนแต่ในชาตินี้ท่านไม่ได้สร้างบุญใหม่ใดๆเลยมิใช่กำลังกินของเก่าบูดเน่าแต่อย่างใดพราหมณ์ทั้งแตกจึงตัดสินว่าเรื่องนี้นางวิสาขามิได้มีความผิดฝ่ายมิคาราเศรษฐียังมีข้อขุ่นข้องในใจเกี่ยวกับนางวิสาขาจึงกล่าวถามว่าแล้วในคืนหนึ่งที่มิคาราเศรษฐีเห็นนางวิสาขาแอบออกจากเรือนไปพร้อมกับสาวใช้ในยามดึกต้องประพฤติไม่เหมาะสมกับการเป็นหญิงผู้มีสามีแล้วเป็นแน่นางวิสาขาตอบว่าหามิได้ที่ดิฉันออกไปจากเรือนกลางดึกด้วยเหตุว่านางลาแม่ม้าอาชาไนได้ตกลูกแล้วไร่เรือนจึงรีบไปดูจึงได้ให้คนถือตะเกียงนำทางไปพร้อมสาวใช้พราหมณ์ทั้ง8ได้ฟังจึงตัดสินว่าเรื่องนี้นางวิสาขาก็มิได้มีความผิดใดๆจึงมิควรขับไล่นางให้พ้นเรือนฝ่ายมิคาราเศรษฐีได้ฟังคำชี้แจงของนางวิสาขาแล้วก็เข้าใจและขอโทษนางวิสาขารวมถึงอนุญาตให้นางวิสาขานิมนต์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์มารับภัตตาหารที่บ้านของตนได้วันต่อมานางวิสาขาจึงนิมนต์พระพุทธองค์และภิกษุทั้งหลายมารับภัตตาหารที่บ้านขณะที่จัดอาหารเพื่อถวายนั้นนางให้สาวใช้ไปเชิญมิคาราเศรษฐีที่กำลังต้อนรับชีเปลือยที่นับถืออยู่มาร่วมถวายภัตตาหารด้วยกันเมื่อสาวใช้มาเชิญฝ่ายมิคาราเศรษฐีก็ทำท่าอึกอักยังไม่ได้ออกไปร่วมถวายภัตตาหารเนื่องจากเกรงใจชีเปลือยที่ตนนับถือจนเมื่อพระพุทธองค์เสวยภัตตาหารเสร็จแล้วนางวิสาขาก็ได้ให้คนมาเชิญพ่อสามีอีกชีเปลือยจึงบอกว่าท่านก็ไปฟังห่างๆอยู่หลังม่านก็แล้วกันมิคาราเศรษฐีจึงลุกออกไปพระพุทธเจ้าก็แสดงพระธรรมเทศนาแม้มิคาราเศรษฐีจะแอบฟังอยู่หลังม่านก็ได้ฟังธรรมนั้นจนจบและบรรลุโสดาบันกลับกลายเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐินับแต่นั้นมาค่ะเมื่อบรรลุโสดาบันจากการฟังธรรมแล้วมิคาราเศรษฐีได้กล่าวยกย่องนางวิสาขาให้ทราบโดยทั่วกันว่าเป็นมารดาของข้าพเจ้าโดยแท้ประดุจแม่ผู้ให้กำเนิดในทางธรรมโดยปกติเมื่อเวลาจะไปที่ใดนางวิสาขาจะแต่งกายงดงามเสมอและประดับด้วยเครื่องมหาลดาประสาทที่บิดามอบให้แต่เมื่อจะเข้าไปในวิหารเพื่อฟังธรรมนางวิสาขาจะถอดเครื่องประดับนั้นให้สาวใช้รักษาไว้เมื่อฟังธรรมเสร็จแล้วเดินออกมาพ้นเขตวิหารนางวิสาขาถึงจะสวมเครื่องประดับนั้นเพื่อเดินทางกลับเรือนในวันหนึ่งเมื่อนางวิสาขากลับจากฟังธรรมและพ้นเขตวิหารแล้วเรียกหาเครื่องประดับสาวใช้ก็ตกใจขึ้นมานึกได้ว่าตนเองลืมเสียแล้วจึงรีบบอกนางวิสาขาว่าตนเองลืมไว้ที่วิหารและจะรีบกลับไปเอานางวิสาขาได้กล่าวกับสาวใช้ว่าถ้าเช่นนั้นจงไปเอามาแต่หากว่าพระอานนท์เป็นผู้เก็บรักษาไว้ให้ถวายเครื่องมหาลดาประสาทแก่พระเถระไปที่นางวิสาขากล่าวเช่นนั้นเป็นเพราะว่าพระอานนท์ท่านก็มักจะเก็บรักษาของที่อุบาสกอุบาสิกาลืมไว้ให้เสมอและนางไม่ปรารถนาจะใช้ของที่พิสูจน์สัมผัสแล้วแต่เมื่อคิดอีกทีนางวิสาขาจึงดำริได้ว่าเครื่องประดับเช่นนี้ไม่มีประโยชน์แก่พระเถระนางควรจะนำไปทำประโยชน์อย่างอื่นจะดีกว่าดังนั้นนางจึงขอรับคืนมาแล้วนำออกขายในราคา9โกฏกับ100,000 กหาปณะแต่ก็ไม่มีผู้ใดมีทรัพย์มากมายพอที่จะสามารถซื้อไว้ได้นางจึงซื้อเอาไว้เองด้วยการนำทรัพย์เท่าจำนวนนั้นมาซื้อที่ดินและวัสดุก่อสร้างดำเนินการสร้างวัดถวายเป็นพระอารามที่ประทับของพระบรมศาสดาและเป็นที่อยู่อาศัยจำพรรษาของพระภิกษุสงฆ์พระพุทธเจ้าได้รับสั่งให้พระมหาโมคคัลลานะเป็นผู้อำนวยการดูแลการก่อสร้างซึ่งมีลักษณะเป็นปราสาท2 ชั้นสร้างห้องสำหรับพระภิกษุพักอาศัยได้ถึง 1,000 ห้องใช้เวลาในการก่อสร้างถึง9 เดือนและเมื่อสำเร็จเรียบร้อยแล้วได้นามว่าวิหารบุพาราม เมื่อวิหารบุพารามสร้างสำเร็จเรียบร้อยนางวิสาขา
ได้เดินเที่ยวชมพร้อมเปล่งเสียงอุทานด้วยวาจาอันไพเราะว่าความคิดที่เราจักสร้างวิหารเป็นทานบริบูรณ์แล้วความคิดที่เราจะถวายเตียงฟูกหมอนเป็นเสนาสนะพันธุ์บริบูรณ์แล้วความคิดของเราที่จะถวายสลากพัดด้วยเนื้ออันสะอาดเป็นโภชนทานบริบูรณ์แล้วความคิดของเราที่จะถวายผ้ากาสาวพัดเป็นจีวรทานสมบูรณ์แล้วความคิดของเราที่จะถวายเนยใสเนยข้นน้ำผึ้งน้ำมันและน้ำอ้อยเป็นเภสัชทานบริบูรณ์แล้วเหล่าภิกษุทั้งหลายได้ยินเสียงของนางจึงไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าบัดนี้นางวิสาขาได้เดินเวียนรอบวิหารแล้วขับร้องเพลงหรือว่านางเสียจริตแล้วพระบรมศาสดาตรัสว่านางวิสาขาหาได้เสียจริตไม่แต่ความปรารถนาทั้งหลายที่จะถวายทานอันบริบูรณ์ได้สำเร็จสมดังปรารถนาของนางจึงเปล่งเสียงอุทานด้วยความดีใจเท่านั้นครั้งหนึ่งนางวิสาขาได้กราบทูลนิมนต์องค์พระบรมศาสดาและภิกษุสงฆ์มารับภัตตาหารที่บ้านเมื่อได้เวลาจึงให้สาวใช้ไปนิมนต์ที่พระเชตวันวิหารในขณะนั้นฝนกำลังตกลงมาพอดีเมื่อไปถึงพระเชตวันวิหารแล้วสาวใช้มองไปก็ตกใจแล้วรีบกลับมารายงานนางวิสาขาทันทีว่าไม่มีภิกษุอยู่ในวัดเลยมีแต่พวกชีเปลือยกำลังอาบน้ำฝนกันอยู่นางวิสาขาก็นึกรู้ได้ทันทีว่าชีเปลือยที่สาวใช้หมายถึงนั้นน่าจะเป็นเหล่าภิกษุที่กำลังเปลือยกายอาบน้ำฝนเป็นแน่จึงไม่ได้กล่าวอะไรจึงจัดภัตตาหารแก่พระพุทธองค์และเหล่าภิกษุจนเสร็จสิ้นแล้วนำไปถวายยังเชตวันวิหารเมื่อถวายเสร็จจึงกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าขอพร8ประการคือ 1. ขอถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่เหล่าภิกษุสงฆ์เนื่องจากภิกษุมีผ้าใช้สอยเพียง3 ผืนคือจีวรสบงและสังฆาติไม่มีผ้านุ่งอาบน้ำจึงต้องเปลือยกายไม่เหมาะสมนัก 2. ขอถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์ที่เดินทางมาจากต่างเมืองเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ภิกษุที่ไม่ชำนาญทางในการบิณฑบาต 3. ขอถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุที่เตรียมการเดินทางถ้ารอบิณฑบาตอาจทำให้ถึงที่หมายล่าช้ามืดค่ำเดินทางลำบาก 4. ขอถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุที่อาพาธเพื่อได้รับอาหารที่มีประโยชน์ไม่แสลงกับโรคสำหรับบริโภค 5. ขอถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุที่คอยดูแลพระภิกษุที่อาพาธเพราะภิกษุผู้คอยดูแลจะได้ไม่ต้องคอยพะวงกับการแสวงหาอาหารเพื่อตัวเองจะได้ดูแลผู้ป่วยเต็มที่ 6. ขอถวายยาแก่ภิกษุที่อาพาธให้ภิกษุได้รับยารักษาที่ตรงกับโรคนั้น 7. ขอถวายข้าวยาคูเป็นประจำเนื่องจากพระพุทธองค์ทรงแสดงประโยชน์ทั้ง10ประการของข้าวยาคูและ 8. ขอถวายผ้าผัดอาบน้ำสำหรับภิกษุณีเนื่องจากภิกษุณีที่เปลือยกายอาบน้ำก็จะถูกดูหมิ่นจากพวกหญิงแพทย์สยาที่อาบน้ำในที่เดียวกันเมื่อพระพุทธเจ้าได้สดับรับฟังที่นางวิสาขากราบทูลจึงทรงอนุโมทนาและอนุญาตพรทั้ง8ประการนอกจากอุปถัมภ์ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วนางวิสาขายังมีบทบาทในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในพระศาสนาดังเช่นเรื่องของพระอุทายีค่ะวันหนึ่งพระอุทายีได้ไปรับภัตตาหารที่บ้านโยมอุปถากในกรุงสาวัตถีและนั่งพูดคุย2 ต่อ 2กับหญิงสะใภ้ของบ้านนั้นในวันนั้นนางวิสาขาก็ได้รับเชิญไปงานมงคลที่บ้านนั้นเช่นกันและบังเอิญเห็นพระอุทายีนั่งกับหญิงนั้น2 ต่อ 2จึงเข้าไปนมัสการและกล่าวว่าการที่ท่านนั่งในที่ลับตากับหญิงสาวเป็นการไม่เหมาะไม่ควรพระอุทายีได้ยินนางวิสาขากล่าวดังนั้นก็ไม่ได้เชื่อหรือปฏิบัติตามแต่อย่างใดนางวิสาขาจึงนำเรื่องนี้ไปแจ้งแก่ภิกษุทั้งหลายให้ทราบเหล่าภิกษุจึงนำเรื่องไปกราบทูลพระพุทธองค์พระพุทธองค์ได้ตำหนิพระอุทายีและทรงบัญญัติห้ามไม่ให้ภิกษุปฏิบัติเช่นนั้นอีกในสมัยหนึ่งขณะพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณบุพารามขณะนั้นหลานสาวที่รักของนางวิสาขานามว่าสุทัตตีได้ถึงแก่กรรมลงนางโศกเศร้าเสียใจเป็นอันมากถึงแม้ว่านางจะบรรลุโสดาบันก็ยังเผลอแสดงอาการเช่นเดียวกับปุถุชนทั่วไปยังมีแต่พระอรหันต์เท่านั้นที่สามารถครองสติได้สมบูรณ์นางวิสาขาได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในขณะที่ร้องไห้จนน้ำตาเปียกไปทั่วทั้งหน้าและผ้าของนางพระพุทธองค์ทรงตรัสถามเหตุที่นางร้องไห้ได้ทราบโดยตลอดแล้วตรัสว่าดูก่อนวิสาขาคนในเมืองสาวัตถีมีเท่าใดนางวิสาขาตอบว่า
มากมายหลายล้านคนพระเจ้าข้าพระพุทธองค์ตรัสว่าดูก่อนวิสาขาถ้าพวกเขาเหล่านั้นเป็นลูกหลานเธอจะรักเขาหรือไม่นางวิสาขาตอบว่ารักพระเจ้าข้าพระพุทธองค์ตรัสว่าดูก่อนวิสาขาในเมืองสาวัตถีมีคนตายวันละเท่าใดนางวิสาขาตอบว่าวันหนึ่งหลายคนพระเจ้าข้าพระพุทธองค์จึงตรัสว่าดูก่อนวิสาขาถ้าคนเหล่านั้นเป็นบุตรหลานของเธอจริงเธอก็คงมีหน้าเปียกชุ่มด้วยน้ำตาโดยไม่มีวันแห้งเหือดผู้ใดมีสิ่งที่รัก100ผู้นั้นก็จะมีทุกข์ถึง100ผู้ใดมีสิ่งที่รัก50ผู้นั้นก็จะมีทุกข์ถึง50เช่นกันเมื่อได้ฟังพระพุทธโอวาทแล้วนางวิสาขาก็ยับยั้งสติให้คลายความโศกเศร้าลงไปนางวิสาขาเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าทำหน้าที่และความดีของตนได้อย่างครบถ้วนในฐานะธิดาก็รักษาตนอย่างดีงามเป็นเกียรติเป็นศรีแก่วงตระกูลในฐานะสะใภ้ก็ปรนนิบัติสามีและบิดามารดาของสามีอย่างไม่ขาดตกบกพร่องในฐานะอุบาสิกาก็ได้อุปถัมภ์บำรุงพระภิกษุสงฆ์และได้ถวายวัตถุจตุปัจจัยในพระพุทธศาสนาเป็นอันมากดังกล่าวมาพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงยกย่องนางในตำแหน่งเอตทัคคะผู้เป็นเลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลายในฝ่ายผู้เป็นทายิกาการเวลาต่อมาเมื่อนางวิสาขาอายุมากขึ้นครองเรือนจนมีบุตรธิดา20คนและบุตรธิดาเหล่านั้นก็มีบุตรธิดารวม400คนแต่ด้วยลักษณะพิเศษของเบญจกัลยาณีอย่างหนึ่งคือวัยงามนางวิสาขาเสมือนเด็กสาวอายุ16ปีด้วยผมดำสนิทไม่มีผมหงอกขึ้นแม้แต่เส้นเดียวอิริยาบถต่างๆก็งามพร้อมจนอายุยืนถึง120ปีจนถึงแก่กรรมในปรมัตถทีปณีระบุว่าหลังจากนั้นนางได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนิมมานรดีเป็นชายาของท้าวสุนิมมิตรค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวของนางวิสาขาก็เป็นเรื่องราวที่เรารวบรวมมาให้ฟังกันนะคะหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ชาแนลเทพด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ